สวัสดีค่ะกับช่อง Everything is Easy by ยายาใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะวันนี้เรามาปักผ้ากันนะคะเป็นการปักผ้าโดยการใช้อุปกรณ์เทคนิคง่ายๆในการช่วยสร้างสรรค์ผลงานให้ดูแปลกใหม่ขึ้นนะคะเป็นวิธีการปักง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรสำหรับผู้ฝึกหัดปักผ้าก็ปักได้ง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะยังไงลองไปดูกันเลยนะคะสำหรับผู้ชมใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆนะคะของเราก็มีการปักผ้าแบบนี้นะคะเป็นการปักผ้าในรูปแบบต่างๆแล้วก็จะมีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะแล้วก็รวมถึงการเย็บผ้าด้วยมือนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเฉพาะเรื่องก็สามารถไปดูตามเพลย์ลิสต์ได้นะคะของเราแยกเป็นหมวดไว้ให้เพื่อที่ว่าผู้ชมจะได้สะดวกในการชมนะคะส่วนท่านไหนนะคะใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะหรือคำแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้นะคะขอบคุณมากค่ะ